รู้สึกตัวไว้จิตไปข้างนอกแล้วเราจะทำกรรมฐานอยากให้พัฒนาเร็วๆก็ต้องดูสภาวะธรรมให้ออกไม่ใช่ปฏิบัติธรรมตามยถากรรมได้ยินว่าคนอื่นเขาหายใจเราก็หายใจได้ยินว่าเขาพุทโธเราก็พุทโธเห็นคนอื่นก็ดูพองยุบก็เอากับเขาด้วยหรือทำจังหวะขยับไม้ขยับมือนั่นมันแค่เปลือกรูปแบบของการปฏิบัติถ้าเราอย่างเราท่องพุทโธพุทโธเนี่ยพุทโธเป็นอารมณ์บัญญัติเป็นเรื่องที่เราคิดขึ้นเองไปท่องอย่างอื่นก็ได้ก็กอไก่อะไรก็ได้งั้นลำพังทำกรรมฐานนะถ้าเราไม่เห็นตัวสภาวะธรรมจริงๆนะมันจะพัฒนายากอย่างมากก็ได้แค่ความสงบอารมณ์กรรมฐานนะมันมีทั้งหมดอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์กรรมฐานอารมณ์ทั้งหมดนะมันมี4ชนิดอารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้อันที่หนึ่งเรียกอารมณ์บัญญัติคือเรื่องราวที่เราปรุงเราคิดขึ้นเองเราคิดเรื่องราวต่างๆขึ้นคือความคิดทั้งหลายตัวความคิดทั้งหลายมันไม่ใช่ของจริงเราเป็นผู้หญิงนะเราก็คิดว่าเราจะเป็นชายงามอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นผู้ชายอยากเป็นนางงามจักรวาลอะไรเงี้ยคิดได้ไหมคิดได้แต่มันไม่ใช่ความจริงเพราะงั้นเวลาเราจะภาวนานะในขั้นของการเจริญปัญญาเนี่ยเราต้องพ้นออกจากโลกของความคิดความฝันพ้นจากการจินตนาการมารู้อารมณ์ที่เป็นสภาวะจริงๆอารมณ์บัญญัติไม่เป็นสภาวะธรรมนะไม่มีไตรลักษณ์อย่างร่างกายจิตใจเราเป็นไตรลักษณ์เป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้สั่งว่าอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายนะสั่งไม่ได้สั่งจิตใจว่าจงมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยสั่งไม่ได้แต่อารมณ์บัญญัตินะนึกว่าเรามีความสุขยังไงก็นึกได้มันไม่ใช่ของจริงการเจริญปัญญานะเราต้องเห็นอารมณ์ที่เป็นของจริงเป็นสภาวะจริงๆอารมณ์ที่เป็นสภาวะที่จะใช้เจริญปัญญามี2อย่างคือรูปธรรมกับนามธรรมรูปธรรมนะเป็นสภาวะที่มีอยู่ไม่ใช่เรื่องที่คิดฝันนามธรรมก็เป็นของที่มีอยู่เช่นความรู้สึกสุขทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ความจำได้หมายรู้ความปรุงดีปรุงชั่วอะไรเนี่ยนี่เป็นสภาวะที่เป็นนามธรรมการเจริญปัญญานั้นต้องใช้อารมณ์ที่ถูกต้องนะคือรูปธรรมนามธรรมอารมณ์ชนิดที่4คืออารมณ์นิพพานเอามาทำวิปัสสนาไม่ได้นิพพานเที่ยงนิพพานเป็นบรมสุขแต่นิพพานมีลักษณะสำคัญคือเป็นอนัตตาไม่มีใครเป็นเจ้าของพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนิพพานก็ยังอยู่ไม่หายเพราะงั้นเวลาเราจะภาวนาเราต้องดูสภาวะจริงๆนะนิพพานเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะปุถุชนไม่เคยเห็นนิพพานคนที่เห็นพระนิพพานครั้งแรกในตอนที่ได้โสดาปัตติมรรค
ยังไม่ชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้นเองงั้นเราไม่เคยเห็นนิพพานเราไม่เอานิพพานมาเป็นเครื่องมือนะเป็นเครื่องรู้ถูกรู้ในการทำวิปัสสนากรรมฐานในการเจริญปัญญานี่คนจำนวนมากนะไม่รู้หลักตัวเนี้ยว่าเราจะเจริญปัญญาต้องใช้รูปธรรมนามธรรมเป็นอารมณ์ของถูกรู้ถูกดูก็ไปนั่งบังคับจิตให้นิ่งๆว่างๆอะไรเงี้ยไปแต่งจิตไปคิดว่าทำความสงบมากๆแล้วจะเกิดปัญญาทำความสงบมันก็ได้ความสงบเจริญปัญญามันถึงจะได้ปัญญาคนละเรื่องกันนะแต่การเจริญปัญญานะถ้าจิตไม่สงบไม่มีเรี่ยวมีแรงก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตที่สงบความสงบของจิตนะเป็นตัวสนับสนุนการเจริญปัญญาการที่จะฝึกจิตให้สงบมีเรี่ยวมีแรงตั้งมั่นเด่นดวงเรียกว่าการทำสมถกรรมฐานเป็นงานสนับสนุนการทำวิปัสสนากรรมฐานคือการเจริญปัญญานะเป็นตัวเนื้องานที่แท้จริงจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็ต้องทำวิปัสสนาพระพุทธเจ้าบอกบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาปัญญาตัวนี้เป็นวิปัสสนาปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เจริญวิปัสสนานะไม่ได้เจริญปัญญาเห็นความจริงของรูปธรรมนามธรรมจะไม่มีวันบรรลุมรรคผลนิพพานหรอกไปนั่งสมาธินั่งปุ๊บจิตสงบปั๊บมันก็สงบอยู่อย่างนั้นแหละไปไหนไม่ได้มีคนปฏิบัติจำนวนมากนะที่ไม่รู้หลักตัวเนี้ยก็ไปทำความสงบแล้วก็ไปอยู่กับความสงบอยู่ไปกี่ปีมันก็อยู่อย่างนั้นแหละหลวงพ่อเคยเจอคุณยายคนหนึ่งอยู่กับความสงบนะมาตั้งเกือบ70 ปีแล้วก็สงบอยู่อย่างนั้นแหละเวลากระทบอารมณ์อะไรที่ไม่ถูกใจไม่สบายใจกำหนดจิตปุ๊บโลกธาตุหายไปเลยร่างกายก็หายไปนะเหลือจิตดวงเดียวสงบนิ่งสว่างสวัยมีแต่ความสุขอยู่งั้นแหละคนนี้แกมาขอให้หลวงพ่อแก้ให้แกรู้ว่าไม่ใช่ทางมาขอให้หลวงพ่อแก้ให้หลวงพ่อแก้ไม่ไหววันนี้เพราะว่าติดสงบมาเกือบ70 ปีถ้าหลุดออกจากตัวนี้นะโหมันจะฟุ้งไม่รู้จะฟุ้งขนาดไหนเลยแล้วอายุมากแก้ไขไม่ทันแล้วถ้าตายไปด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านก็จะไปอบายที่ภาวนามาหลาย10 ปีเกือบ70 ปีอะไรเนี่ยก็ล้มเหลวแล้วกลายเป็นภาวนาแล้วก็ตกนรกไปได้เนี่ยโทษของการปฏิบัตินะที่ไม่รู้หลักไปทำแต่ความสงบอย่างเดียวเมื่อ2-3 วันนี้ก็มีโยมผู้ชายคนหนึ่งมาวัดไปฝึกกรรมฐานอะไรมาไม่รู้นะเพ่งแน่นอึดอัดรุนแรงเหมือนหน้าอกจะแตกมาตอนที่พระกำลังฉันข้าวจะมาพบหลวงพ่อพระที่ข้างนอกนี่ท่านบอกหลวงพ่อฉันข้าวอยู่ไม่ว่างแล้วนะไม่ใช่เวลาที่จะพบเขาเครียดจัดนะสุดท้ายร้องกรี๊ดขึ้นมาผู้ชายนะแต่ร้องกรี๊ดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยพอร้องกรี๊ดแล้วโล่งแล้วสบายใจแล้วกลับบ้านได้เนี่ยภาวนานะกดตัวเองข่มนะข่มจนทนไม่ไหวนี่ยังฉลาดนะไปร้องกรี๊ดนะถ้าไม่มีทางออกก็จะเป็นบ้าไป
เพราะฉะนั้นภาวนานะถ้าไม่รู้หลักนะว่าเราจะต้องเรียนรู้สภาวะดูสภาวะอย่างที่สภาวะมันเป็นนี่คืองานหลักก็ไปทำสมาธิที่ไม่ถูกถ้าสมาธิที่ถูกดีนะจิตจะสงบจิตจะตั้งมั่นมีความสุขมีความสงบมีเรี่ยวมีแรงสดชื่นแต่ทำสมาธิก็ยังทำไม่เป็นไปกดไปข่มจิตเอาไว้ไม่บ้าก็บุญแล้วล่ะนะยังบุญรักษาเมื่อเราจะปฏิบัติธรรมเราต้องรู้หลักให้ดีนะงานที่เราจะทำเนี่ยงานหลักคือการทำวิปัสสนากรรมฐานอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานคือรูปธรรมนามธรรมอย่างร่างกายเราเป็นรูปธรรมความรู้สึกนึกคิดความรับรู้ทั้งหลายเป็นนามธรรมนะร่างกายเป็นตัวรูปธรรมเจริญปัญญาเนี่ยก็ต้องรู้รูปธรรมรู้นามธรรมทีแรกรู้ถึงความมีอยู่ของรูปธรรมถัดจากนั้นรู้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของรูปธรรมหรือเบื้องต้นรู้ความมีอยู่ของนามธรรมถัดจากนั้นก็รู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของนามธรรมทีแรกรู้ถึงความมีอยู่ของกายของใจแล้วต่อไปก็เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจร่างกายนะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปถูกความทุกข์บีบคั้นต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อยๆจิตใจมีแต่ความไม่เที่ยงแปรปรวนตลอดเวลาแล้วก็บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยเห็นความจริงของร่างกายเห็นความจริงของจิตใจไปอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าการเจริญปัญญาส่วนการทำสมถกรรมฐานจะให้จิตสงบตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาก็ต้องรู้หลักก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นะในชมพูทวีปคนทำสมาธิเยอะแยะเลยฤาษีชีไพรได้เยอะแยะนะมีฤทธิ์มีเดชทำอะไรได้แปลกๆแล้วนั่งสมาธิเข้าฌานกันพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะออกจากวังก็ไปเรียนกรรมฐานกับฤาษีมันเป็นธรรมชาตินะอย่างพวกเราเวลาคิดถึงการปฏิบัติเราคิดถึงการนั่งสมาธิก่อนละเจ้าชายสิทธัตถะเขาคิดอย่างนั้นแหละออกจากวังมาอยากปฏิบัติธรรมต้องไปเรียนนั่งสมาธินั่งสมาธิแบบฤาษีสงบนะสงบอยู่เฉยๆออกจากความสงบมากิเลสเหมือนเดิมความทุกข์เหมือนเดิมถ้าไปอยู่ในความสงบนานๆนะกิเลสจะแรงกว่าเก่าอีกทุกข์รุนแรงกระทบโลกปุ๊บโอ้ยโลกเป็นฟืนเป็นไฟทนไม่ไหวเลยเจ้าชายสิทธัตถะบุญบารมีท่านมากท่านรู้ว่าสมาธิอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนปวดหัวนะก็กินพาราเซตามอลหายปวดไปเดี๋ยวก็ปวดอีกคิดอีกวนเวียนอยู่แค่นั้นแหละจิตใจไม่มีความสุขก็ไปเข้าสมาธิออกจากสมาธิก็กลับมาไม่มีความสุขไม่เห็นมีประโยชน์ตรงไหนเลยมันหนีทุกข์ไปวันๆหนึ่งท่านก็เลยปฏิบัติสมาธิอีกแบบหนึ่งเป็นสมาธิที่มีสติกำกับไม่ได้มุ่งไปที่สงบแล้วทำไปเพื่อความมีสติสมาธิอันนี้เคยเกิดกับท่านตอนท่านเด็กเล็กๆเป็นบุญบารมีที่ท่านเคยสะสมมาจิตได้สมาธิตัวนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครสอนนะเป็นเองไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ตามลำพังท่านทำอานาปานสติหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวรู้หายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวไม่ใช่หายใจออกยาวก็น้อมใจให้เพลินๆหายใจเข้ายาวก็น้อมใจให้เพลินๆจุดสำคัญที่สมาธิของท่านต่างกับสมาธิฤาษีมีคำว่ารู้อยู่ด้วย
หายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจไปจนลมหายใจสงบลงไปนะจิตมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยตอนเด็กๆท่านมาถึงตรงนี้มีสติรู้ตลอดสายตอนที่ท่านออกภาวนาเองนะท่านก็ทำสมาธิอีกนะที่ถูกมีตัวรู้อยู่พอมีวิตกวิจารณ์ท่านก็วางวิตกวิจารณ์เข้าสู่ฌานที่สองนะวางปีติเข้าสู่ฌานที่สามวางความสุขเข้าสู่ฌานที่สี่จิตเป็นอุเบกขาตั้งมั่นเป็นอุเบกขามีสตินี่สมาธิของพระพุทธเจ้านะจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหลุดออกจากโลกของความคิดความเห็นถ้าสมาธิอย่างเป็นมิจฉานะนั่งแล้วก็เคลิ้มฝันไปเรื่อยๆก็เห็นโน้นเห็นนี่นะนึกว่ามีฤทธิ์มีเดชมากมายเห็นอดีตเห็นอนาคตเห็นผีเห็นเทวดาเห็นชาติก่อนเห็นชาติหน้ารู้ว่าคนนี้คิดอะไรนะรู้สารพัดจะรู้เลยไม่รู้ตัวนะสิ่งเดียวที่ไม่รู้คือไม่รู้ตัวเองนี่สมาธิของพระพุทธเจ้านะเป็นสมาธิที่ฝึกแล้วมีความรู้สึกตัวเองไม่หลงไม่ลืมไม่เผลอไปเพราะเราจะฝึกให้จิตสงบจิตตั้งมั่นนะอย่าทิ้งรู้หายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ไม่ใช่หายใจออกก็เพ่งลมหายใจหายใจเข้าก็เพ่งลมหายใจนะแค่รู้อะไรรู้ว่าร่างกายหายใจออกรู้ว่าร่างกายหายใจเข้านะหรือถ้าใช้อิริยาบถก็รู้ว่าร่างกายยืนรู้ว่าร่างกายเดินนั่งนอนนะรู้เอาพอจิตสงบจิตรวมลงไปนะมันจะมีรู้อยู่ไม่เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวมันสงบได้ถึงอรูปฌานเลยนะดับโลกธาตุหมดเลยนะตัวรู้ยังอยู่ถ้าถึงฌานที่8นะตัวรู้เหลือนิดเดียวนะเหลือแผ่วๆนิดเดียวเพราะสัญญาเนี่ยมันเกือบจะดับถ้าสัญญาดับเมื่อไหร่จิตก็ดับเมื่อนั้นถ้าจิตดับก็เป็นพรหมลูกฟักทันทีเลยแล้วต้องมีสติมีความรับรู้อยู่ตลอดเวลาค่อยฝึกนี่พอจิตเราตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงก็มาถึงเวลาที่เจริญปัญญาเจริญปัญญาทำยังไงเจริญปัญญาขั้นที่หนึ่งยังไม่ขึ้นวิปัสสนานะเป็นปัญญาขั้นต้นแยกรูปแยกนามให้ได้อย่างเวลาพวกเราฟังหลวงพ่อเทศนะพวกเราจะเกิดสมาธิอัตโนมัตินะเพราะเวลาเข้าใกล้หลวงพ่อจิตมันจะตั้งมั่นเองแหละมันกลัวหลวงพ่อไม่กล้าซ่าใจมันก็ตั้งตอนนี้ใจของเราตั้งมั่นอยู่รู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่เห็นไหมร่างกายมันนั่งอยู่ร่างกายที่นั่งอยู่เป็นแค่ของที่ถูกรู้ถูกดูเท่านั้นเองเนี่ยเราใช้รูปธรรมนะเป็นอารมณ์กรรมฐานทีแรกเรารู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายยังไม่ขึ้นวิปัสสนาเรารู้ว่ามีร่างกายเราไม่ลืมไม่หลงไม่ลืมไม่ให้มันหายไปแล้วก็เห็นนะร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูตรงเนี้ยมันจะเห็นร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรานะเป็นแค่ของที่ถูกรู้ตัวนี้เป็นการเห็นที่ยังเจือด้วยการคิดอยู่ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาจริงถ้าเราเห็นร่างกายเรื่อยๆนะแล้วเราจะเห็นนะร่างกายเนี้ยถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่งสบายๆเดี๋ยวก็ปวดก็เมื่อยหรือนั่งอยู่เดี๋ยวก็คันนะร่างกายมันถูกความทุกข์เบียดเบียนนะพอมันเมื่อยมากๆเราก็ต้องขยับตัวทำไมต้องขยับตัวนะหนีทุกข์เราจะเห็นว่าร่างกายนะมันมีแต่ตัวทุกข์นะทุกข์มากกับทุกข์น้อย
เนี่ยเราเริ่มมีวิปัสสนาปัญญาแล้วเราเห็นเอาไม่ใช่คิดเอางั้นเวลาจะนั่งดูกายนะนั่งใจเย็นๆไม่ต้องดูอะไรมากอ่ะคอยดูร่างกายมันถูกความทุกข์บีบคั้นไปสังเกตไปเรื่อยๆสั่งได้ไหมนั่งแล้วจงสบายอย่างเดียวอย่าทุกข์ดูของจริงจะพบว่าทำไม่ได้ร่างกายถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดถ้าสติสมาธิเราดีพอนะไม่ต้องรอดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนหรอกช้าไปเราดูร่างกายที่หายใจเข้าลองหายใจเข้ายาวๆยาวที่สุดเลยสิสุขหรือทุกข์ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์ใช่ไหมก็ต้องหายใจออกตอนที่หายใจออกทีแรกก็รู้สึกสบายแก้ทุกข์จากการที่เราหายใจเข้าหายใจเข้าเราไม่หายใจออกก็ตายเลยมันทุกข์ขนาดนั้นนี่หายใจเข้าแล้วทุกข์เราก็หายใจออกเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้าหายใจออกนานๆทุกข์อีกแล้วต้องหายใจเข้าเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออกเนี่ยคอยสังเกตไปเราจะรู้เลยร่างกายนี้นะมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจอันนี้ใจต้องมีกำลังสมาธิมากพอนะถ้ากำลังไม่พอก็นั่งดูอิริยาบถไปนั่งนานๆก็ทุกข์ยืนนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์อย่างตอนเราตื่นนอนเนี่ยตื่นนอนปุ๊บอย่าเพิ่งบิดขี้เกียจรู้สึกร่างกายก่อนโอ้มันทุกข์นะมันปวดมันเมื่อยนะทั้งที่นอนมาหลายชั่วโมงอะพอเห็นมันทุกข์เราก็บิดขี้เกียจเพื่ออะไรเพื่อแก้ทุกข์นะลุกขึ้นมาไปอาบน้ำไปล้างหน้าทำไมต้องอาบน้ำต้องล้างหน้าร่างกายนี้มีแต่ปฏิกูลอสุภะไม่คอยบำบัดเยียวยานะก็สกปรกโสโครกตัวเองยังทนตัวเองไม่ได้เลยเหม็นสาบตัวเองถึงเวลาต้องไปอืออีกแล้วอาหารที่กินเข้าไปก็ดีๆออกมาไม่เห็นจะดีเลยร่างกายนี้เหมือนโรงงานชั้นเลวเอาวัตถุดิบที่ดีใส่เข้าไปผลผลิตที่ออกมานี่เลวเลยนะทนดูไม่ได้แค่กลิ่นก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษเนี่ยคอยรู้ไปอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นนะร่างกายตรงนี้ยังไม่เป็นวิปัสสนานะตรงนี้จะทำให้จิตสงบตรงที่เราเห็นร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะจิตจะสงบได้สมาธิอีกแบบหนึ่งนะแล้วถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่ใช้ได้เลยดูร่างกายไปเรื่อยๆเราเห็นร่างกายถูกความทุกข์บีบคั้นตลอดเวลาหรือบางคนก็เห็นร่างกายเป็นธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกกินอาหารเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออกนะมีธาตุเข้าไปแล้วก็มีธาตุไหลออกไปดื่มน้ำแล้วก็ขับถ่ายออกไปธาตุมันหมุนเวียนหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกเนี่ยธาตุมันหมุนเวียนอยู่ร่างกายนี้ไม่ใช่อะไรเลยร่างกายเป็นที่ประชุมของธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมารวมกันอยู่ด้วยกำลังของกรรมที่ทำให้ตัวนี้มารวมกันนะเรียกว่าชนกกรรมทำให้เราเกิดมามีร่างกายอย่างเนี้ยพอมีร่างกายอย่างนี้นะก็คิดว่าเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงแต่พอมาทำวิปัสสนาเนี่ยเราจะเห็นนะร่างกายมันเป็นแค่ก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปสุดท้ายมันก็ถอดถอนความเห็นผิดนะว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรานะเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุแล้วตัวของร่างกายเองก็เป็นตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่ของดีของวิเศษที่ควรรักควรหวงแหนอีกต่อไปพอเราเห็นความจริงของร่างกายนะมันไม่ใช่ของดีแล้วล่ะ
จิตก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือถึงจุดหนึ่งจิตจะปล่อยวางร่างกายนะตรงที่จิตปล่อยวางร่างกายได้จริงๆนะเป็นภูมิจิตภูมิธรรมระดับพระอนาคามีนะเราก็ภาวนาต่อไปเรียนรู้กายจบแล้วเรียนรู้จิตใจไปนี่ถ้าเรียนไปตามลำดับนะเห็นจากกายแล้วมาเห็นเวทนาร่างกายนี่มันเจ็บปวดนะถัดจากนั้นก็เรียนรู้เข้ามาถึงจิตนี่เรียนลำดับนะกายเวทนาจิตธรรมนะแต่ลีลาการปฏิบัติจริงไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะจะเริ่มต้นจากกายเลยก็ได้จะเริ่มจากเวทนาก็ได้จะเริ่มจากจิตเลยก็ได้จะเริ่มจากธรรมานุปัสสนาเลยก็ยังได้ถ้าปัญญาแก่กล้าพอแต่ถ้าจะพูดให้เต็มรูปแบบรู้สึกกายไปเห็นความจริงของกายในกายมีอะไรอยู่ในกายมีเวทนาอยู่นะร่างกายก็ไม่ใช่เราเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุมีเวทนาคือความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกขณะนะความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่เที่ยงหรอกนะเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่ทุกข์ในร่างกายเนี้ยเดี๋ยวทุกข์ตรงนั้นเดี๋ยวทุกข์ตรงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าเราบังคับไม่ได้สั่งว่าอย่าทุกข์อย่าปวดอย่าเมื่อยอย่าหิวอย่าหนาวอย่าร้อนอย่ากระหายน้ำอะไรอย่าปวดปวดฉี่เลยสั่งไม่ได้เป็นอนัตตาเนี่ยเราดูนะตัวเวทนานะเราก็จะเห็นกายนี่เราก็สั่งไม่ได้เวทนาเราก็สั่งไม่ได้อย่าปวดอย่าเมื่อยสั่งไม่ได้อย่าคันสั่งไม่ได้เวลาแล้วถัดจากนั้นนะถ้าดูไปตามลำดับเราจะเห็นว่าเวลาเวทนาเกิดขึ้นพอมีความสุขเกิดขึ้นใจมันจะยินดีพอใจเนี่ยเราดูเข้ามาที่จิตตานุปัสสนาแล้วเราเห็นราคะเกิดขึ้นเรายินดีพอใจนะเวลาความทุกข์เกิดขึ้นโทสะก็แทรกเข้ามากันตรงที่เราเห็นโทสะนะเป็นการเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานกายานุปัสสนานะมีกายเป็นอารมณ์เวทนานุปัสสนาเนี่ยดูเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายความรู้สึกสุขทุกข์ความเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ทางใจพอก้าวมาสู่จิตตานุปัสสนาเนี่ยเราจะเห็นเวลามีความสุขเกิดขึ้นจิตก็มักจะปลุกราคะขึ้นมายินดีพอใจเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็ปรุงโทสะไม่พอใจหงุดหงิดนะเวลาไม่สุขไม่ทุกข์อุเบกขาเวทนาจิตมักจะเพลินโมหะเอาไปกินซะส่วนใหญ่เนี่ยเราสังเกตเราดูเข้ามาได้ถึงกิเลสตัวเองแล้วนะร่างกายเป็นของที่นอกที่สุดเวทนาก็ลึกเข้ามาอีกชั้นหนึ่งพอถึงจิตตานุปัสสนาเนี่ยรู้ทันจิตที่เป็นกุศลอกุศลเป็นปฏิกิริยาต่อเวทนานะตัวนี้เข้าใกล้จิตมากขึ้นแล้วเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานถ้าเราเห็นถึงเช่นกระทบอารมณ์ไม่ดีโทสะเกิดเราเห็นโทสะเป็นของถูกรู้ถูกดูเหมือนกันโทสะยังไม่ใช่จิตหรอกเราจะสามารถแยกโทสะกับจิตออกจากกันได้นะจิตจะตั้งมั่นเป็นคนดูโทสะเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยราคะเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะเฉยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจิตเป็นแค่คนเห็นเป็นแค่ผู้รู้ผู้เห็นแล้วเราจะรู้เลยว่าความปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งสิ้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องเลวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสมอกันไม่มีอะไรดีกว่าอะไรนะถือตรงนี้เรารู้แล้วว่าสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วกับจิตเนี่ยคนละอันกันเราจะเข้ามาเห็นตัวจิตนะตัวจิตที่แท้จริงแล้วคราวนี้เราก็จะเห็นการทำงานของจิต
จิตมันก็ออกไปกระทบอารมณ์นะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอไปกระทบอารมณ์แล้วมันก็เกิดกุศลบ้างเกิดอกุศลบ้างสั่งไม่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้แต่เฝ้ารู้เฝ้าดูไปพอดูเราเห็นกิเลสที่ละเอียดขึ้นนะจะเห็นกิเลสที่ละเอียดไม่ใช่แค่โลภโกรธหลงเกิดแล้วผ่านหรอกเราเห็นกิเลสชั้นที่ละเอียดขึ้นคือกิเลสชนิดที่เรียกว่านิวรณ์นะนิวรณ์เนี่ยเป็นกิเลสที่ทำหน้าที่ขวางกั้นคุณงามความดีเช่นเวลาเราตั้งอกตั้งใจภาวนา กามฉันทานิวรณ์แทรกเข้ามาแล้วนั่งนานแล้วนอนดีกว่าฝืนใจนั่งต่อไปเดี๋ยวเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะมันสอนเก่งไว้นะสอนฟังแล้วเป็นธรรมะนะจะเดินจงกรมไปเดินไปนะไอ้ตัวขี้เกียจเนี่ยแทรกเข้ามาแล้วตัวพยาบาทแล้วใจโหยหาถึงเตียงนอนอะไรเงี้ยนั่นเป็นกามฉันทะแทรกเข้ามาแล้วบางทีมันฉลาดนะกิเลสเนี่ยโอ้โหใครที่คิดจะหลอกกิเลสไม่ได้กินหรอกนะนี่พูดแบบตรงไปตรงมาเลยไม่มีใครหลอกกิเลสได้เรามีแต่ถูกกิเลสหลอกบางทีกิเลสมันหลอกเราสาหัสสากันนะเรานั่งสมาธิกะจะนั่งสัก2 ชั่วโมงอะไรพอนั่งไปชั่วโมงหนึ่งเมื่อยเต็มทีแล้วถ้านั่งต่อไปเดี๋ยวมันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะทรมานตนเองไม่ใช่ทางสายกลางนอนดีกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยมันหลอกนะมันหลอกหรือบางทีภาวนาบางท่านภาวนาจะแตกหักข้ามภพข้ามชาติอยู่แล้วมันเห็นนะจิตเนี่ยใกล้จะระเบิดแล้วมันทนอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วมันจะแตกสลายแล้วใจก็ห้าวหาญเอาตายเป็นตายไม่กลัวกิเลสเขาหลอกนะเฮ้ยถ้าระเบิดแล้วตายไม่เป็นไรนะคนอื่นไม่เดือดร้อนแต่ว่าถ้าระเบิดแล้วบ้าเนี่ยเดือดร้อนนะใจนะสะเทือนเลยนะใจอยากถอยเลยเพราะงั้นมันจะคอยหลอกเราเวลาที่เราจะสร้างคุณงามความดีกิเลสมารพวกนี้มันจะหลอกเราอย่างเจ้าชายสิทธัตถะนะกำลังจะตรัสรู้แล้วมารก็มาไล่ที่มารท่านก็คิดถึงบุญบารมีที่สร้างความตั้งใจความปรารถนาที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะช่วยสัตว์โลกอะไรนะถ้าจะตายก็ตายยอมตายพอท่านยอมตายนะมารก็แพ้ไปเลยนะใจต้องเข้มแข็งนะไม่งั้นใจสู้กิเลสไม่ได้จิตตานุปัสสนากับธรรมานุปัสสนานะมันจะต่างกันจิตตานุปัสสนานั้นเราเห็นตัวกิเลสตรงๆเห็นราคะโทสะโมหะอะไรนะเกิดดับไปหรือกุศลเกิดแล้วดับไปในธรรมานุปัสสนาเราจะรู้ลงไปถึงเหตุถึงผลของมันทำไมนิวรณ์เกิดทำไมกามฉันทะเกิดทำไมพยาบาทเกิดทำไมอุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจเกิดทำไมความลังเลสงสัยเกิดทำไมความเสื่องซึมเกิดรู้เหตุรู้ผลแล้วจิตก็ชนะเข้าไปหรือกุศลที่เกิดนะไม่ใช่อโลภะอโทสะโมหะธรรมดากุศลในธรรมานุปัสสนานะสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมันเป็นกุศลเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นคือตัวโพชฌงค์7เป็นองค์ธรรมที่จะตรัสรู้แล้วสติสัมโพชฌงค์เป็นสติที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้ไม่ใช่มีสติเพื่อจะให้เกิดปัญญาอย่างที่เราทำกันนะคนละแบบกันเนี่ยแต่ละองค์ธรรมนะมันจะประณีตลึกซึ้งขึ้นไปนะงั้นธรรมานุปัสสนาเล่นยากหรือถัดจากนั้นเราก็ดูเข้าไปเห็นขันธ์นะเห็นขันธ์เวลารู้กายใช่ไหมนี่1 ขันธ์รู้เวทนาอีกขันธ์หนึ่งจิตตานุปัสสนาเนี่ยอีกขันธ์หนึ่งนะมาถึงธรรมานุปัสสนาเนี่ยรู้เป็น5 ขันธ์เลยนะเห็นขันธ์5ทำงาน
เห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงการทำงานเป็นแท็กทีมของขันธ์แล้วก็รู้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือเห็นธาตุเนี่ยเรียนรู้ประณีตลึกซึ้งมากนะอย่างเราเรียนกายเรียนเวทนาอะไรนะเรียนจิตตานุปัสสนาเนี่ยมันลงมาที่ธาตุธาตุตั้ง18ธาตุคืออายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6วิญญาณธาตุมีความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอีก6เนี่ยการทำงานของธาตุ18ตัวทำงานยังไงไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเรามีเขาเลยตรงเนี้ยมีแต่ธาตุธาตุตัวนี้ไม่ใช่ธาตุแบบโลกนะคนละธาตุคนละชนิดกันชื่อมันเหมือนกันแล้วสูงสุดในธรรมานุปัสสนานั้นคือปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจเจ้าชายสิทธัตถะบารมีท่านเต็มสูงกว่าพวกเราเทียบกันไม่ได้ท่านทำความสงบของจิตด้วยอานาปานสติแล้วท่านเจริญวิปัสสนาโดยใช้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอันสุดท้ายสัจบัพท่านเรียนรู้อริยสัจสี่แจกแจงรายละเอียดของอริยสัจสี่ลงไปในปฏิจจสมุปบาททุกข์มีอยู่เพราะอะไรมีอยู่เพราะชาติมีอยู่ชาติมีสองชนิดนะชาติโดยการเกิดอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะเกิดมาแล้วมันมีชาติอีกชนิดนะชาติตัวจริงๆอ่ะคือการที่จิตเนี่ยเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาใช้งานนั่นคือตัวชาติที่แท้จริงนะแต่ตัวนี้มันประณีตพวกเรายังเรียนไม่ถึงนะพ่อพูดคร่าวๆให้ฟังไว้ชาตินี้มันมาจากภพก็คือความปรุงแต่งของจิตความปรุงแต่งของจิตนะเป็นไปด้วยอำนาจของอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นอุปาทานนะเป็นตัณหาที่มีกำลังแรงกล้าตัณหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะเพราะกิเลสในกิเลสเนี่ยมันแทรกมาอยู่กับเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเวทนานะเกิดขึ้นจากผัสสะอยู่ๆเวทนาไม่เกิดนะต้องมีการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก่อนเวทนาถึงจะเกิดการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเรียกว่าผัสสะมีผัสสะได้เพราะอะไรเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอายตนะอายตนะมีได้เพราะมีรูปนามนี่แหละตาเราเป็นรูปธรรมมีตาอย่างเดียวไม่มีนามธรรมไม่มีจิตไปรับรู้ก็ทำให้เกิดผัสสะไม่ได้ต้องมีตามีรูปมีความรับรู้ทางตา3อันนี้ร่วมกันนะทำงานร่วมกันนะถึงจะเกิดคำว่าผัสสะการกระทบอารมณ์มีตาเฉยๆแต่ใจไปคิดเรื่องอื่นเราลืมตาอยู่เนี่ยคนเดินผ่านมาเราไม่รู้ว่าใครมานะเพราะใจเราไปทำงานอยู่ที่อื่นเมื่อไม่ต้องประชุมกันมีตานะมีรูปมีจิตที่ไปรับรู้อารมณ์ทางตาเห็นไหมตัวเนี้ยอายตนะมันจะทำงานได้มีจิตอยู่ข้างหลังจิตตัวเนี้ยอาศัยความปรุงแต่งเกิดขึ้นนะอาศัยความปรุงแต่งเกิดขึ้นตัวนี้ต้องค่อยเรียนนะค่อยภาวนาเรียนไปฟังไปเล่นๆยังไม่เห็นจริงไม่มีทางเข้าใจหรอกและความปรุงแต่งของจิตตัวนั้นนะมันปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างพยายามจะไม่ปรุงบ้างมี3แบบทั้งหมดเนี้ยเกิดจากอวิชชาไม่รู้แจ้งเห็นจริงว่าขันธ์5เป็นตัวทุกข์มันก็เลยไปปรุงแต่งบางคนก็ปรุงบุญไปบางคนก็ปรุงบาปไปบางคนพยายามไม่ปรุงนะเนี่ยอวิชชาคือไม่รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ไม่รู้ว่าขันธ์5คือตัวทุกข์ก็เลยละสมุทัยไม่ได้ก็เลยไม่แจ้งนิโรธว่ายังมีตัณหาอยู่มีสมุทัยอยู่ก็จะไม่เห็นพระนิพพานถ้าใจเราสิ้นตัณหาเมื่อไหร่เราก็เห็นนิพพานเมื่อนั้นเลยเนี่ย
แล้วอะไรทำให้อวิชชาเกิดอาสวะอันนี้กิเลสละเอียดเลยนะกิเลสที่หมักดองหมักหมมอยู่ในจิตสันดานของเราเลยแต่มันไม่ใช่จิตหรอกมันก็แค่สิ่งแปลกปลอมอีกอันหนึ่งนะเพียงแต่ว่ามันมีธรรมชาติที่ย้อมจิตอยู่คล้ายๆเราเป็นทาสโดยที่ไม่รู้ว่าเรามีนายทาสเราก็เลยไม่คิดจะปลดแอกถ้าสติปัญญาแก่กล้าพอเราจะพ้นจากอาสวะได้ที่พ้นจากอาสวะได้เพราะเรารู้แจ้งอริยสัจสี่นะเพราะเราไม่ต้องรู้อะไรมากหรอกรู้เรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่เอาอันเดียวก็พอนะอันใดอันหนึ่งก็ได้แต่โดยภูมิจิตภูมิธรรมของสาวกรู้ทุกข์ไปอยู่ๆจะไปรู้นิโรธเนี่ยทำไม่ได้พระทันทีที่รู้นิโรธขณะนั้นนะรู้ทุกข์แล้วนะเข้าถึงนิโรธก็รู้ทุกข์แล้วละสมุทัยเรียบร้อยแล้วเกิดอริยมรรคเรียบร้อยแล้วให้รู้ทุกข์อะไรคือทุกข์ก็ขันธ์ห้านั่นแหละรูปนามกายใจของเรานั่นคือตัวทุกข์เพราะฉะนั้นรู้สึกกายรู้สึกใจไว้นะทีแรกรู้สึกถึงความมีอยู่ของกายของใจถัดจากนั้นก็เห็นกายใจนะเป็นไตรลักษณ์ถึงจุดหนึ่งจิตจะปล่อยวางความยึดถือในกายในใจได้อาสวะกิเลสจะเข้ามาอีกไม่ได้เพราะไม่มีอวิชชาอาสวะเนี่ยมีอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันเกิดขึ้นอวิชชาก็มีอาสวะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดขึ้นถ้าไม่มีจิตไม่มีอวิชชาอาสวะเข้ามาย้อมไม่ได้งั้นเราค่อยภาวนานะตัวสำคัญที่เราต้องทำก็คือรู้ทุกข์มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงแต่จะรู้ได้ต้องมีกำลังสมาธิหนุนหลังจิตที่มีกำลังสมาธิหนุนหลังนั้นมันจะตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางแล้วเราต้องฝึกนะทีแรกก็ฝึกให้มีเครื่องมือในการปฏิบัติเครื่องมือสำคัญสองตัวคือสติกับสัมมาสมาธิสติเกิดจากการที่เราหัดรู้สภาวะเนืองๆหัดรู้บ่อยๆจิตจำสภาวะได้แล้วสติเกิดเองสมาธินะคือความตั้งมั่นของจิตนะอาศัยสติทำกรรมฐานไปอาศัยสติรู้เท่าทันจิตตัวเองไปเรียกว่าจิตสิกขาแล้วจิตจะตั้งมั่นขึ้นโดยที่ไม่ได้เจตนานี้พอจิตตั้งมั่นแล้วสติระลึกรู้อารมณ์จิตก็ยินดีบ้างยินร้ายบ้างให้รู้ทันจิตก็จะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยสติคราวนี้เราจะสามารถมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางได้ไม่มีอคติไม่มีแบสนะก็จะเห็นความจริงของรูปนามกายใจมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอเห็นความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วก็หลุดพ้นตรงที่หลุดพ้นจากรูปนามกายใจสิ้นตัณหาตัวนั้นเป็นวิมุตติเป็นวิราคะสิ้นความปรุงแต่งเป็นวิสังขารตรงนั้นเป็นพระนิพพานจะสัมผัสพระนิพพานสรุปนะไปทำอย่างที่บอกนั่นแหละสรุปแล้ว อ้าวส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งสวดมนต์ภาวนาพุทโธสลับกับดูลมหายใจเห็นสิ่งต่างๆช้าลงและชัดเจนขึ้นเมื่อเผลอเพ่งจะอึดอัดหากใจลอยไปคิดใจไม่ชอบจะรู้สึกเสียดที่ใจโดยรวมเห็นความเปลี่ยนแปลงและบีบคั้นเห็นทุกข์มากแต่ใจไม่เป็นกลางไม่วางมีปกปิดแก้ไขขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะด้วยค่ะไม่ต้องพยายามวางนะการละการวางเป็นหน้าที่ของปัญญาไม่ใช่หน้าที่ของเราเรามีหน้าที่อบรมจิตนะพาจิตเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจไปถ้าปัญญาเกิดนะมันวางของมันเองแหละที่ภาวนาอยู่ดีนะใช้ได้ไปทำอีกอย่าถลำลงไปถอยขึ้นมา
ถอยขึ้นมาอย่าจมลงไปเวลาจิตมันจมแล้วมันก็หลงไปในภพอันหนึ่งเท่านั้นแหละเป็นภพของนักปฏิบัติถอยออกมาดีละแล้วคราวนี้รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นด้วยจิตที่ตั้งมั่นไม่ถลำลงไปจิตที่ถลำมันไม่ตั้งมั่นหรอกเห็นไหมจิตมันจะไหลไปไหลมานะก็เห็นนะไหลก็รู้กลับมาก็รู้ไหลไปก็รู้ดูเรื่อยๆไปทำอีกนะใช้ได้ดีขยันดีเบอร์สองดีมากๆแล้วเบอร์สองจะส่งไหมว่าไปไม่ต้องทำเบอร์สองไม่ต้องเก๊กท่ามันดีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปดัดแปลงดูสิเลยไม่ดีแล้วแข็งทื่อๆไปแล้วถอยออกมาอยู่ตรงนี้ว่าไปเบอร์สองยังมีโลภโกรธหลงแต่ไม่หลงนานเหมือนก่อนดีชอบเทียบเขาเทียบเราเห็นกูเก่งได้อยู่บ่อยๆนั่นแหละดียังติดเพ่งแต่เริ่มน้อยลงหลงอยู่บ่อยๆเริ่มทุกข์น้อยลงสั้นลงเปลี่ยนเครื่องอยู่ไปเรื่อยเพราะยังบังคับอยู่ภาวนาโดยนอนกับนั่งดูลมหายใจและพุทโธแล้วรู้สึกมันเข้าสมาธิดีขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกว่าบังคับขอคำแนะนำครับแรกๆมันก็บังคับนิดหน่อยไม่เป็นไรนะแรกๆอย่าให้พอดีเป๊ะมันจะหย่อนที่ทำอยู่นะถูกแล้วนะนี่บังคับแรงไปแล้วนะอย่าบังคับแรงมากไปน่าเกลียดนะบังคับพอดีนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเบอร์สองภาวนาได้ดีนะภาวนาเก่งมากๆเลยใช้ได้เลยนะไปทำต่อไปเบอร์สามเบอร์สองเดี๋ยวก่อนตรงนี้ไม่ถูกนะเบอร์สองไปรวบจิตเข้ามาแล้วเบอร์สามหลวงพ่อให้มาดูสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเห็นชัดว่าจิตเป็นอนัตตาเกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไปทำงานของมันเองรู้สึกโลกห่างออกไปไม่มีสาระร่างกายจะมีอาการป่วยปวดอักเสบโดยไม่มีสาเหตุทำให้จิตเป็นทุกข์มากใจดิ้นเพราะมีความอยากเห็นให้เป็นปกติทั้งที่ก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราแต่มันก็ยังยึดและทุกข์อยู่ขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยครับก็ถูกแล้วล่ะเราเห็นว่ามันไม่ใช่เรานะแต่มันยังยึดอยู่ตอนที่เลิกยึดกายได้ต้องพระอนาคานะแล้วเรายึดอยู่ในเรื่องปกติแล้วเวลาใจมันเศร้าหมองสังเกตไหมบางทีเจ็บป่วยนะใจมันเศร้าหมองไม่ต้องแก้ใจเศร้าหมองเราก็เห็นความเศร้าหมองแปลกปลอมเข้ามาใจเป็นคนเห็นนะแล้วค่อยๆดูอย่างนี้นะแยกไปเลยดีไปทำอีกดีกว่าเก่าเยอะเลยเบอร์สี่5 เดือนก่อนเพิ่งรู้ตัวว่าเพ่งจิตแข็งและถลำไปดูความไหวกลางอกเปลี่ยนกรรมฐานเป็นเดินจงกรมจิตเพ่งน้อยลงปัจจุบันยังเห็นจิตเพ่งแข็งเกือบทั้งวันในรูปแบบเพ่งมากกว่าชีวิตประจำวันฝึกรู้สึกว่าจิตมีความปรุงแต่งแข็งอยู่เนืองๆเห็นว่าจิตเพ่งเองบังคับให้คลายไม่ได้เห็นความคิดกิเลสความไหวอยู่เนืองๆควรฝึกต่ออย่างไรครับไอ้ตรงแน่นนะมันก็มีเหตุคือการเพ่งก็มีเหตุนะคือโลภอยากดีอยากปฏิบัติถ้ารู้ลงมาถึงต้นต่อของมันรู้ที่ตัวกิเลสตัวโลภเนี่ยจิตไม่โลภก็ไม่มีการกระทำกรรมคือการเพ่งก็ไม่มีวิบากคือทุกข์คือแน่นนะเพราะเวลามันแน่นเนี่ย
ไม่ต้องแก้นะแก้ไม่ได้มันเป็นวิบากมันวิบากนี่เกิดจากการกระทำกรรมคือการเพ่งตัวที่อยู่หลังการกระทำกรรมคือกิเลสตัวรอบดูเข้ามาให้เห็นตัวนี้นะแล้วต่อไปมันเลิกเพ่งเองนะแล้วมาตัดต้นต่อไปที่ฝึกอยู่ดีนะไปทำอีกเบอร์ 5จุดอ่อนของเบอร์ 5อย่างร้ายแรงเลยนะคิดมากเกินไปฟุ้งซ่านในการคิดนะธรรมะเรียนไม่ได้ด้วยการคิดเอานะเบอร์5ไปเบอร์ 5เบอร์ 5เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเห็นร่างกายเคลื่อนไหวช่วยตัวเองได้อีก2 ครั้งเห็นกายแล้วรู้สึกถึงความมืดก่อนกลับมารู้กายอีกครั้งเวลามีอะไรมากระทบอารมณ์บางทีก็รู้สึกบางทีจิตก็วิ่งไปควานหาว่ารู้สึกอะไรเห็นความคิดเกิดเยอะไม่แน่ใจว่าฟุ้งซ่านหรือกำลังเดินปัญญาคอยรู้กายรู้ใจยังไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เห็นเกิดดับควรปรับอย่างไรคะยังฟุ้งซ่านอยู่มันยังคิดไม่เลิกนะหาทางทำยังไงจะดีทำยังไงจะถูกนะทำกรรมฐานนะแล้วคอยรู้ทันจิตของตัวเองไปจะหายใจเข้าพุทออกโทหรืออะไรก็ได้นะจิตหนีเรารู้จิตไปเพ่งเรารู้ฝึกอย่างนี้บ่อยๆนะปัญญายังไม่ต้องรีบเดินนะใจยังฟุ้งอยู่เดินปัญญาไม่ได้จริงจะไปคิดเอาที่หลวงพ่อบอกว่าปัญหาใหญ่คือเรื่องมันคิดเอามันยังเจือคิดอยู่งั้นทำกรรมฐานอย่ารีบร้อนนะทำกรรมฐานไปจิตเราหลงไปรู้ทันจิตถลำลงไปนอนนิ่งๆอยู่รู้ทันฝึกอย่างนี้บ่อยๆจิตจะตั้งมั่นมีกำลังคราวนี้ไม่เจตนาเจริญปัญญานะมันจะเจริญได้เองแล้วเพราะจิตมันชอบเจริญปัญญาอยู่แล้วไม่งั้นไม่ได้คิดเอาไม่ต้องเสียใจนะเสียใจความรู้สึกเสียใจก็เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาเป็นของถูกรู้ถูกดูนะดูอย่างนี้นะดีแหละที่ขยันภาวนานะแต่ใจมันอยากได้นะอยากได้ผลใจมันเร่าร้อนแล้วมันยังเคยชินที่จะคิดเอามันเจือการคิดเยอะเปลี่ยนจากการเรียนรู้ด้วยการคิดมารู้สึกเอาเห็นไหมร่างกายหายใจอยู่รู้สึกด้วยใจปกติร่างกายหายใจออกรู้สึกด้วยใจปกติร่างกายหายใจเข้ารู้สึกด้วยใจปกติสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างหายใจไปรู้การหายใจไปด้วยจิตใจปกติจำตัวนี้ไว้นะที่หลวงพ่อบอกเนี่ยแล้วทำตัวนี้บ่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นเลยเดี๋ยวจิตจะได้มีแรงขึ้นมาหลุดออกจากความคิดได้เบอร์ 6เบอร์ 6ระหว่างวันฝึกร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูเห็นความคิดเกิดดับได้เองทั้งวันเห็นความชอบไม่ชอบจากการปรุงแต่งความคิดนั้นนั่งสมาธิเห็นร่างกายหายใจเห็นเวทนาเกิดดับเองไม่เที่ยงสงบบ้างไม่สงบบ้างพยายามตามรู้อย่างที่มันเป็นอยู่กับความรู้สึกของร่างกายและจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติค่ะใจมันยังดิ้นรนอยู่นะมันยังอยากดีอยากอะไรเนี้ยดูออกไหมตัวนี้เราเลยไม่ยอมรู้ธรรมดานะมันมีลุ้นด้วยรู้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องลุ้นว่าจะได้อะไรยังไงเมื่อไรจะดีไม่ดีนะเราไม่ได้ฝึกเอาดีเอาสุขเอาสงบอะไรหรอกนะเราฝึกให้เห็นความจริงของร่างกายของจิตใจตัวเองดูไปธรรมดาใจมันยัง alert อยู่กระตือรือร้นอยากปฏิบัตินะให้รู้ทันนะตัวนี้เดี๋ยวมันเกิน
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดว่าไป เบอร์เจ็ดใช้การเจริญปัญญาในฌานเข้าไปในอรูปฌานจากฌานลำดับล่างขึ้นบนถอยจากบนลงล่างวันละครึ่งชั่วโมงไม่กล้าทำนานกลัวจิตจะทื่อและถลำเดินจงกรมในชีวิตประจำวันหมั่นรู้ทันการได้ยินการเห็นการคิดชอบไม่ชอบและความอยากบางครั้งม้างกายเผากายดูธาตุหกพอทำมากๆจะเหลือตัวรู้เด่นอยู่ตัวเดียวมีความคิดอยากปลีกวิเวกขอหลวงพ่อแนะนำครับทำฌานให้หลวงพ่อดูสิเข้าฌานดูสิได้ภาษียังเก่งนะถอยออกมามีโมหะติดมานิดนึงเห็นไหมเวลาเข้าฌานนะอย่าทิ้งสตินะทิ้งสติแล้วมันจะเคลิ้มไปแล้วบางทีจิตมันถอยออกมานิดนึงนิมิตมันเกิดได้งั้นมีสตินะสติสำคัญนะที่ทำอยู่ใช้ได้นะแต่ว่ามีสติเอาไว้อย่าให้มันเคลิ้มลืมตัวเองมันเคลิ้มอยู่นิดเดียวแหละมันเลยมีโมหะนิดๆรู้สึกไหมตอนที่เราออกจากสมาธิมามันมีโมหะแทรกอยู่หน่อยนะค่อยๆฝึกนะที่ทำอยู่ดีละม้างกายได้เก่งม้างกายออกไปหมดแยกออกไปหมดก็เหลือตัวรู้ตัวเดียวแล้วดูต่อไปรู้ก็ไม่เที่ยงรู้ก็ไม่ใช่ตัวเรานะดูให้เห็นตัวนี้นะรู้ก็ไม่เที่ยงรู้ก็ไม่ใช่ตัวเราเบอร์แปดเดินจงกรมเป็นหลักเพิ่งจะเห็นตัวรู้แยกออกมาดูสภาวะชัดครั้งแรกหลังๆพอหายใจจะรู้สึกหวงกลางอกเหมือนเข้าสมาธิได้ไวขึ้นชอบอุทานอุ๊ยเวลาเกิดสภาวะใหม่ๆยังรู้สภาวะไม่ค่อยทันเห็นตัวไม่ได้ดั่งใจบ่อยการรู้ว่ากายใจไม่ใช่เรายังอยู่ในระดับความคิดกราบขอคำแนะนำค่ะไปทำอีกไปทำสม่ำเสมอนะก็จะดีขึ้นแหละวันนี้เทศเท่านี้นะเชิญกลับบ้านพระอาคันตุกะนะนิมนต์ว่องไวหน่อยวันนี้หลวงพ่อมีธุระ